ครับสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่โค้ชคีย์บอร์ดครับอดิศักดิ์ย้ายซบการท่าเรือเริ่มซ้อมวันแรกที่หัวหินแล้วครับAK9 อดิศักดิ์ไกรสอนครับย้ายไปร่วมทัพการท่าเรือ FC แล้วโดยตอนนี้ไปร่วมซ้อมกับทีมที่หัวหินหลังจากที่มีข่าวลือมานานครับล่าสุดอดิศักดิ์ไกรสอนกองหน้าของทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดก็ได้ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมการท่าเรือ FC นะครับด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลโดยตอนนี้อดิศักดิ์ไกรสอนก็ได้ร่วมเดินทางไปกับการท่าเรือ FC ในการไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเวลา10 วันแล้วด้วยครับซึ่งข่าววงในเผยว่าดาวยิงฉายา AK9 จะได้สวมเสื้อหมายเลข 9ให้กับทีมการท่าเรือ FC ในฤดูกาล 2020 ครับก็ลือมานานครับว่าค่าตัวจะแพงนู่นนั่นนี่นะครับแต่สุดท้ายก็ย้ายไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวครับก็หวังว่าเจ้าตัวคงจะเค้นฟอร์มเก่งกลับมาได้ครับถ้าได้ลงสนามต่อเนื่องนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้ครับและถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับ1 ไลค์ 1 แชร์จากทุกท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรามากมายและถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับสวัสดีครับ